สวัสดีนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของการสร้างpanel ที่มันเป็นโมเดล 3D โดยอาศัยเทคนิคของ offset ดูนะครับว่าเราทำยังไงกันนะครับลองดูตัวอย่างนะครับก็คือเราจะสร้างเป็นคล้ายๆเหมือนฟอร์มเป็นไพป์แบบนี้นะครับ1ชุดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป tiling อยู่บน surface กันนะครับเอาละวิธีการนะครับขั้นตอนแรกเลยก็คือเราก็ไฟล์นะครับ new family นะครับก็ใช้เหมือนเดิมนะครับmetric curtain panel pattern base เหมือนเดิมนะฮะผมจะใช้โครงเป็นสี่เหลี่ยมอันนี้ไปก่อนนะครับสิ่งที่เราต้องการทำก็คือถ้าสังเกตจากรูปนะครับผมต้องการ reference เพื่อจะเขียนโครงข้างบนนะครับเขียนโครงข้างบนโดยหลักการก็คือเราก็จะเอา point มาใส่ก่อนนะครับวิธีก็คือผมจะเอา point นะครับแล้วเราก็เลือก set work plane นะครับทีนี้ผมจะ set work plane บนระนาบนี้นะครับก็คลิกลงไปเสร็จแล้วเราจุดไปวางนะครับสังเกตให้แน่ใจว่ามัน snap เป็นจุดกลมๆนะครับพอคลิกลงไปเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมจะทำ point เดียวก่อนนะฮะเราจะมี point อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเราสามารถจะตั้งค่า offset ได้ผมจะลองทดสอบดูผมใส่ค่า offset ไปสัก500 test ตัวนี้ครับจะสังเกตเห็นว่าจุดนี้ขึ้นมาถ้าเรามองไม่ค่อยชัดนะครับผมจะใส่สักเอาละทีนี้เพื่อเราสังเกตดูก็คือ point ตัวนี้มันเกาะอยู่กับนี่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าโครงนี้มันมีการ adjust ไปpoint นี้ก็ยังคง maintain ระยะอยู่นะครับผมจะ undo ไปนะครับทีนี้วิธีการก็คือเมื่อผมได้ point มา1อันละนะครับขั้นตอนถัดไปก็คือเราจะใส่ค่าเข้าไปควบคุมเจ้า point นี้นิดหน่อยเพื่อให้เป็น parameter นิดหน่อยนะครับผมก็คลิกไปที่ point ตัวนี้นะครับแล้วก็ตรง offset ตัวนี้ผมจะผูก parameter นะครับแล้วก็จะใส่ associate parameter เข้าไปนะครับคลิกลงไปเสร็จแล้ว parameter ที่สร้างขึ้นนะครับผมจะ new parameter ตั้งชื่อเป็นว่าเป็นผมตั้งชื่อเป็น trust depth แล้วกัน trust depth นะครับปล่อยเป็น dimension นี้ไปโอเคนะครับแล้วก็โอเคอีกทีงั้นตอนนี้ผมมี parameter มาผูกอยู่ตัวหนึ่งลองทดสอบดูเรามี trust depth อยู่นะครับใน dimension นะฮะทีนี้ถ้าสมมติผมลองใส่ตัวเลขเป็นสัก 1,500 ลองดู apply นะครับตอนนี้จะเห็นว่าจุดมันเลื่อนไปตามจุดที่เราต้องการนะครับผมจะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนขั้นตอนถัดไปผมจะทำอีก3จุดที่เหลือสร้าง point แล้วก็ผูกไปกับตัว parameter ตัวเมื่อกี้เหมือนกันนะครับเริ่มต้นใช้หลักการเดียวกันนะครับ point set work plane ผมจะเริ่มที่นี่ก่อนนะครับแล้ววาง point ลงไป set work plane ผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับ set work plane ใส่ point set work plane ใส่ point ไปนะครับตอนนี้ผมมีอีก3จุดเสร็จแล้วหลังจากนั้นผมก็คลิกที่จุด3จุดนี้นะครับผมอาจจะกด control คลิกเพื่อเลือกเพิ่มนะครับ control คลิก3จุดเนี่ยผมจะผูก parameter ด้วย trust depth เหมือนเดิมแล้วก็โอเคเพราะฉะนั้นโดยหลักการแล้วจุด3จุดนี้ก็จะลอยขึ้นมานะครับตามค่าที่เรากำหนดนะฮะนี่ก็ได้โครงหลักขั้นตอนถัดไปก็คือผมจะโยงเส้นเหล่านี้ด้วย reference line นะครับเราก็ใช้ reference line นะครับแล้วผมก็จริงๆใช้ spline to point ก็ได้นะครับผมคลิกอันนี้คลิกอันนี้นะครับเลือก spline to point นะฮะเหมือนกันเลือกนะครับเลือกจุด control คลิกนะครับ spline to point เหมือนกันนะครับเลือกจุดเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะทำให้จุดทั้งหมดนี้กลายเป็น reference line นะครับผมจะได้โครงหลักข้างบนนะครับเทสดูนิดหน่อยนะครับผมต้องเปลี่ยนตัวนี้เหลือ 1,000 ดูสิว่าระบบทำงานไหมเรียบร้อยนะครับกลับไปที่ 1,500 ขั้นตอนถัดไปผมได้โครงเกือบเสร็จแล้วแต่ผมต้องการจุดตรงกลางนะครับจุดตรงกลางเพราะนั้นเริ่มต้นถัดไปก็คือผมจะวาง point ไปที่กึ่งกลางของเส้น reference line ข้างล่างนี้นะครับใส่ point ไป snap ไปที่ mid point นะครับแล้วนี้ก็ snap ไปที่ mid point หลังจากนั้นเราก็เลือกจุด2จุดนี้นะครับ control คลิก
แล้วผมก็ spline true point เหมือนกันมีเส้นข้างล่างนะครับแล้วก็ขั้นตอนถัดไปคือผมต้องการจุดตรงกลางอีกอันนึงนะครับเพื่อจะเป็นฐานพีระมิดคว่ำของ truss ตัวนี้นะฮะผมก็จะใส่จุดเหมือนเดิมนะครับ point วางตรงกลาง mid point snap นะครับผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น left hand line เหมือนกันโครงผมมีเกือบครบละตอนนี้ผมจะวางเส้นทะแยงมุมนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้วิธีการก็คือคลิกไปที่จุดนะครับแล้วผมก็เลือก spline to point แต่1อันถัดไปก็คลิกจุดนี้กับจุดนี้นะครับ spline to point โอเคนะครับถัดไปก็จุดอีกด้านหนึ่ง spline to point นะครับไปก็จุดนะครับคลิกตอนนี้ผมมีโครงนะครับเรียบร้อยแล้วผมจะเปลี่ยนเส้นข้างล่างนี่นะครับให้กลายเป็น left hand line เหมือนกันนะครับเอาละตอนนี้ผมมีครบแล้วนะครับโครงเทสดูนิดหน่อยว่ามันทำงานหรือเปล่าโดยการลองเปลี่ยนค่าดูนะครับโอเคเปลี่ยนหรือ 1,000 ก็ apply สังเกตดูว่าการทำงานมันก็จะ flex data ได้นะครับผมจะกลับไปที่เดิมเพราะว่าต้องการให้โมเดลมันโตนิดนึงเพื่อที่ผมจะใส่ member ง่ายหน่อยนะครับทีนี้เวลาใส่ member ที่เป็นโครง truss ในกรณีตัวอย่างเพื่อไม่ให้ซับซ้อนเนี่ยผมจะใช้เป็น pipe ธรรมดานะครับงั้นวิธีการก็คือเริ่มต้นผมก็จะเอา point ไปใส่นะครับไปใส่ที่ตอนบนอันหนึ่งนะครับผมก็ใส่ point ไป1อันนะฮะ point ไปวางนะครับวางตรงไหนก็ได้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมมี point อันนี้อยู่นะฮะผมจะเขียนวงกลมบน point นี้นะครับแน่นอนก็เริ่ม set work plane แล้วก็คลิกลงไปหลังจากนั้นผมจะเขียนวงกลมบนนี้นะครับก็ใส่ circle ไปคลิกใส่ dimension ไปคร่าวๆก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะคุม dimension มาอีกทีขั้นตอนถัดไปก็คือเราคลิกที่วงกลมที่เราเขียนนะฮะจะสังเกตเห็นว่ามันมี temporary dimension อยู่คลิกลงไปนะครับที่ไอคอนนี้เราจะได้ dimension 1ตัวตรงนี้นะครับผมจะคลิกที่ dimension ตัวนี้แล้วเราก็ใส่ parameter เข้าไป new นะครับผมจะตั้งชื่อเป็นpipeอย่างนี้แล้วกันนะ pipe diameter นะครับเป็นอยู่ในกลุ่ม dimension เหมือนกันแล้วผมก็โอเคนะครับผมได้1อันทดสอบดูนิดนึง pipe dimension ผมเหลือสัก100ก็อยาก apply นะครับแสดงว่าทำงานแล้วผมต้องการนี้1วงสำหรับกรอบตัวบนนะครับแล้วผมต้องการที่ไอตัวทะแยง2ตัวเนี่ย2ข้าง4ตัวเนี่ยนะผมต้องการวงกลมอีก2วงผมก็จะเริ่มต้นแถวๆนี้แล้วกันทำแบบเดียวกันนะครับผมเอา point มาใส่นะครับเสร็จแล้วเราก็ set work plane นะฮะ set work plane บนนี้แล้วก็ใส่วงกลมเหมือนกันทำแบบเดียวกันเลยนะครับใส่ไปคร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็คลิกตัวนี้คลิก temporary dimension คลิกที่ dimension นะครับแล้วก็ใส่ผูกตัวแปรตัวเดิม pipe diameter นะครับถัดมาผมต้องการอีกคู่หนึ่งตรงนี้นะฮะคู่นี้นะครับก็เหมือนเดิมใส่ point เข้าไปอันนึงนะครับใส่ point ไปบนนี้นะฮะ point แล้วคลิกลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ set work plane บนนี้นะครับแล้วผมก็จะเขียนวงกลมไปบนนี้เหมือนเดิมนะครับคลิกที่วงกลมคลิกที่ temporary dimension นะครับคลิกที่ตัว dimension แล้วก็ add parameter เข้าไปตัวเดิมนะฮะตอนนี้ผมมีโครงที่สามารถจะขึ้นโมเดลนะครับหลักๆได้ถ้าตัวหนังสือมันใหญ่นิดหน่อยผมอาจจะเปลี่ยนสเกลนิดหน่อยนะครับมันจะได้ตัวหนังสือได้ย่อมนิดนึงนะฮะเอาล่ะผมมีโครงที่เขียนข้างบนได้มีโครงที่เขียนตัวทะแยงมุมได้ถัดไปคือข้างล่างนะครับข้างล่างตรงนี้เนี่ยจริงๆเราจะทำแบบเดิมโดยการใส่
ตัว Circle ไปอันเดียวเนี่ยใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เรา Control Pipe ทั้งอันไม่ได้ในวิธีการตอนนี้ผมจะใส่วงกลมไปที่หัวและท้ายของเส้นนะครับเหมือนเดิมนะครับ Set Work Plane ไปบนวงนี้แถบนิดหน่อยให้มันหันมาถูกต้องในทิศที่เราต้องการแล้วคลิกใส่วงกลมเข้าไปนะครับคลิกที่ Temporary Dimension นะครับแล้วก็คลิกที่ตัว Dimension คลิกที่ตัว Dimension ขอไปแล้วก็ใส่ Parameter เข้าไปทำแบบเดียวกันอีกข้างหนึ่งนะฮะอีกข้างหนึ่งแล้วก็เหมือนเดิมนะครับSet Work Plane แท็บโอเคคลิกแล้วก็ใส่วงกลมแบบเดิมนะครับคลิกที่ Temporary Dimension คลิกที่ตัว Dimension แล้วก็ใส่ Parameter เข้าไปเอาละตอนนี้ผมก็มี Parameter น่าจะครบแล้วนะครับขั้นตอนถัดไปก็คือเราได้โครงนะครับถัดไปเราจะสร้างเป็นตัว Mask ของ Truss ในกรณีนี้ผมยังไม่ทำตัว Panel ที่เป็นปิดอยู่ข้างบนหรือเป็นกระจกหรือเป็น Solid Model ก็แล้วแต่นะครับเพื่อให้งานมันไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับเอาละวิธีการก็คือผมจะคลิกที่วงกลมทีนึง Control คลิกนะครับ Control คลิก Control คลิก Control คลิกนะครับตอนนี้ผมเลือกโครงทั้งหมดผมเลือกผิดอันขออภัยผมเลือก Shift ออกไปใหม่นะครับผมต้องเลือกโครงข้างบนผมกด Control คลิก Control คลิกนะฮะอันนี้คือโครงข้างบนกับวงกลมนั้นผมก็จะ create solid form นะฮะได้แล้วโครงข้างบนถัดไปก็คือตัว diagonal นะครับของโครงพีระมิดหัวคว่ำของผมเนี่ยนะเหมือนเดิมนะครับผมเลือกวงกลมนะครับเลือกให้ได้วงกลมนะครับแล้วก็ Control คลิกให้ได้ reference อันนี้กับอันนี้นะครับที่ผมได้โครงอันนี้นะฮะแล้วผมก็ create form solid form แบบเดียวกันกับคู่ที่เหลือนะครับเหมือนเดิมเลือกวงกลมนะครับเลือก reference line control click control click แล้วก็ create form solid form โครงหลักๆเสร็จแล้วนี่เหลือตัวล่างนะครับตัวล่างก็แบบเดียวกันครับก็เลือกวงกลมนะครับเลือกวงกลม control click วงกลมอีกด้านหนึ่ง control click แล้วก็ control click ตัว reference line นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ create solid form อันนี้เราก็จะได้โครงคร่าวๆนะครับผมอาจจะลองเปลี่ยน shading นิดหน่อยให้เราเห็นไอเดียนะครับ shade ผมจะได้โครงแล้วนะครับผมไม่จัดการกับ material ปล่อยไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็วิธีการจัดการพวกเราคงคุ้นเคยละที่ผมจะทำเร็วๆเพื่อให้ได้โครงของฟอร์มนะครับเราจะลองแก้ไขดูนิดหน่อยนะครับดูว่าตัวโครงสร้างเนี่ยมันปรับตัวไปตามพารามิเตอร์ที่เราแก้หรือเปล่านะครับเพื่อความแน่ใจนิดหนึ่งยกตัวอย่างเช่นผมจะเปลี่ยน pipe diameter เหลือสักเป็นสัก120สมมุตินะครับแล้วก็ truss depth ผมใช้ 1,000 และ apply เราสังเกตดูว่าถ้าโครงสร้างมันทำงานได้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผมจะเปลี่ยน depth กลับไปที่เมตร50เหมือนเดิมนะครับ apply โอเคนะครับผมได้โครงเรียบร้อยทีนี้เราจะเซฟเอาไว้นะครับผมก็จะเซฟfamily อันนี้ไว้ตั้งชื่อเป็นสมมติว่าtruss นะครับ unit A สมมติผมตั้งชื่อเป็นนี้แล้วกันนะครับสมมติ unit A แล้วก็เซฟไว้ตอนนี้ผมก็จะมี family ตัวนึงนะฮะที่เป็น space truss นะครับขั้นตอนถัดไปเราจะสร้างโมเดลเข้าไปวางนะครับผมจะไปเร็วๆโดยการสร้าง surface ง่ายๆนะครับโดยใช้ conceptual mask ธรรมดานะครับถ้าพวกเราสงสัยวิธีการใช้อาจจะย้อนกลับไปดูตัววิดีโอคลิปที่เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับเรื่อง conceptual mask กันอีกทีที่ผมทำไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับนั้นผมก็จะไปที่ไฟล์นะครับแล้วผมก็ new conceptual mask นะครับผมจะสร้างชื่อเป็นใช้เทมเพลตเป็น metric mask เหมือนปกตินะครับเสร็จเรียบร้อยผมจะสร้างฟอร์มง่ายๆนะครับมันวิธีการที่เวลาเราสร้างฟอร์มง่ายๆก็คือผมก็เขียน reference plane ขึ้นมาเป็นไกด์สำหรับการวางโครงนะครับ
เขียนเข้าไป2เส้นนะฮะผมเลือกเป็นตัว plane นะครับ reference plane ผมอาจจะคลิกตรงนี้1อันคลิกที่นี่1อันคร่าวๆไปก่อนนะครับโอเคทีนี้ผมมีโครงระนาบนะครับถ้ามันจะใหญ่ไปนิดนึงผมจะขยับ reference นี้นิดนึงนะครับมันจะใหญ่เกินเหตุโอเคมาตรงนี้ผมจะใช้ทำโมเดลโตนะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่หนักงานเราเท่าไหร่ในการทดลองคราวนี้เอาละทีนี้สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมสร้างcurve ขึ้นมาตรงนี้อันนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการก็เหมือนเดิมนะครับ set work plane บนนี้นะครับเสร็จแล้วผมจะเขียนspline นะครับเส้น spline ง่ายๆสมมติผมเขียนจากตรงนี้นะครับอาจจะ switch ไปดูที่ front view หน่อยให้เขียนดูง่ายนะครับคลิกที่นี่ผมเขียนประมาณนี้แล้วกันนะครับง่ายๆทีนี้ผมมี1อันตรงนี้นะครับขั้นตอนถัดไปผมจะเขียนอีก work plane หนึ่งนะครับ set work plane นะครับเป็นด้านหลังนะครับผมก็จะลองเขียนคล้ายๆกันนะครับโอเค set work plane แล้วนะครับทีนี้ผมจะเขียน spline อันบน work plane ผมเขียนประมาณนี้นะครับนี่ถ้าเราดูใน 3D สังเกตนิดหน่อยผมได้ curve 2 ตัวใช่ไหมครับตัวนี้กับตัวนี้สิ่งที่เราทำถัดไปก็คือเราก็สร้างฟอร์มธรรมดานะจากเส้นนี้กด Control คลิกนะครับแล้วก็ create form solid form นะครับแน่นอนมันก็จะเป็น curve แบบนี้นะครับขั้นตอนถัดไปผมก็คลิกที่ surface นะครับแล้วก็เลือก device surface นะฮะผมยังไม่ทำเยอะตอนนี้ผมใช้มัน10 x 10พอใช้ได้แหละนะสมมติผมใช้ตามนี้แล้วกันนะครับผมมีโครงอันนี้อยู่นะครับเรียบร้อยละขั้นตอนถัดไปนะครับผมจะลอง wrap เอาตัว truss ไปวางนะครับ space truss ที่เราทำแล้วก็กลับไปที่ family ที่เราทำนะครับคือตัวนี้นะครับชื่อว่า truss unit A ของเราเนี่ยนะเราก็โหลด into project นะครับโปรเจกต์ตัวนี้ก็คือตัว family ที่เราสร้างขึ้นใหม่นะครับโอเคผมโหลดเข้ามาแล้วทีเมื่อโหลดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัว curtain pattern base ตัวใหม่เกิดขึ้นที่ผมจะใส่ในนี้นะครับผมคลิกลงไปที่ device surface แล้วไปดูที่ property นะครับแล้วก็ไล่หาใน rectangle เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมี truss unit A ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นเมื่อกี้นี้แล้วก็คลิกลงไปนะครับเขาก็จะเอาไอ้ truss ตัวที่เราออกแบบไว้เนี่ยจับมาวางบนนี้นะฮะตอนนี้เราจะเห็นว่ามี space truss ใช่ไหมครับถ้ารู้สึกว่าเมมเบอร์มันโตมันดูเก้งก้างไปหน่อยผมจะลองง่ายๆครับเราก็ทำง่ายๆคือเราแท็บไปจนเจอ1 unit เหมือนเดิมนะครับ edit type แล้วเราก็บอกว่าตัว pipe diameter เดี๋ยวผมย่อนี้ตัว pipe diameter ผมเหลือสัก75นะครับ truss depth ผมไว้ที่เดิมแล้วก็ลอง apply ดูนะครับแล้วก็โอเคนะครับตอนนี้ผมก็จะมีโครง truss ส่วนว่าเราจะมีฟอร์มอื่นนะครับเราจะมีลักษณะที่เป็น surface ตอนนี้มันกลับข้างอยู่นิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยพลิกมันแต่โดยหลักการก็คือตอนนี้เราได้โครงนะครับโครงของ space truss ซึ่งเราสามารถที่จะมีอาจจะมี surface อีกอันเป็น 3D solid เป็นหลังคาหรืออะไรก็ว่าไปนะครับนี้เราจะเห็นว่าวิธีการทำ Space Truss โดยเทคนิคของ Offset ก็ทำด้วยวิธีนี้นะครับเราจะทำซับซ้อนอันนี้ก็ใช้หลักการที่ว่านี่แหละนะครับนั้นพวกเราก็จะไปทดลองสร้างกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ